ก็วันนี้ก็อยู่กับผมเครื่องจักรกลหนักซิ่งนะครับผมวันนี้พามาดูเจ้าช้างไวไฟเกี่ยวบนเขาครับเกี่ยวบนเขาเขื่อนลำแคครับโอ้นาบิ้งเล็กจัดครับ1 ไร่8 บิ้งครับ5 ไร่12 บิ้งครับหรือว่า12 อันถอยทั้งวันครับถอยหน้าถอยหลังทั้งวันวิ่งไม่ได้เลยได้วันละ10-20 ไร่ครับดีกว่าจอดครับก็มาเก็บงานนะครับก็จอดอยู่บ้านก็ไม่ได้เงินเป็นหน้าขั้นบันไดนะครับก็วิ่งเล็กๆครับคนขับก็จะเป็นเสียนกครับเจ้าของรถเจ้าของช่อง YouTube ไล่นกเมืองย่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนของผมก็จะเป็นช่อง YouTube เครื่องจักรกลหนักซิ่งนะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับอันนี้เป็นเจ้าช้างไวไฟปี54ครับเป็นรถคันแรกของผมที่ซื้อมามือหนึ่งก็6D16ครับ2 ล้อ255เทอร์โบตัวเดิน12ปั๊ม23มอเตอร์23ครับไม่แตกเลยครับดินบนเขาแข็งจัดครับปิดไม่แตกครับแข็งจริงโอ้ครับหน้าซ้ำเลยครับ
าวพิษณุโลกครับข้าวต้นประมาณเชียงเอวเชียงหน้าขาครับเนี่ยต้นเล็กๆแต่รวงดีมากครับน่าจะหวานทีเกินไปครับผมดูแล้วออกมา2 คันครับ อีกคันจอดครับอีกคันชักหักครับกำลังทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายอีกคันให้ดูครับที่นี่เขาจะทำนา3 ครั้งครับก็ไม่ต้องรอน้ำฝนครับเป็นน้ำซับน้ำซึมจากเขา